กระดาษไปเอางิ้วที่ดาก็มีผู้แข่งคนดีใจย่างเลาะพี่น้องเอ้ยฝนตกง่วงคำว่าส้นเพื่อนนะตรงหน้าพี่น้องมีแห้งอากาศเย็นพี่น้องเอ้ยจะให้มันฝนตกฝนตกจะโดนเนี่ยถ้าก็มาตกคนตกมาหลังกินทอดหน้าคือลองหิวค่ะทำแห้งวันนี้ลมแห้ง
เช้าตกแล้วพี่น้องทำหันลมก็แห้งแห้ง